3 เหตุผลที่คุณไม่ควรพลาดดูการ์ตูนเรื่อง Campfire Cooking 1. ท่องโลกผจญภัยไปกับสกิลสุดพิสดารของมุกดะตัวละครเอกที่จะพาคุณไปเพลิดเพลินไปกับการทำอาหารฝีมือยอดเยี่ยมของเขา 2. เพลิดเพลินไปกับเมนูอาหารในแต่ละ EP ที่ไม่ซ้ำจนอยากจะลิ้มลองรสชาติและอยากทำตาม 3. สนุกสุดมันเรียกเสียงหัวเราะกับการเดินทางผจญภัยกับเทพอสูรในตำนานอย่างเจ้าเฟนริลและซุยสไลม์สุดน่ารักอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับเจอกันหน้าจอทีวีในรายการการ์ตูนดังสุดสัปดาห์ทุกวันเสาร์ตอนเช้า 7 โมงตรงหรือดูย้อนหลังได้ที่ YouTube เทโลดิจิทัล